ครับพี่น้องวันนี้เราจะไปเบิ่งต่อกันครับพอดีผมเห็นแม่มันตอมต้นนะครับต้นไม้ไต่แห้งครับนี่ครับต้นนี้ครับแล้วผมเห็นแล้วผมขึ้นมายืนเบิ่งอยู่ทางดำนี่แหละครับตอนนี้ครับเดี๋ยวผมสังเกตเบิ่งแล้วผมยืนจักจุดนี้ผมใส่สายตาแหลมคมครับสังเกตเบิ่งว่ามันไปลงอยู่รอบบริเวณอุ้มนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับนี่ครับอุ้มนี่แหละครับนี่ครับนี่มีปลายไม้แห้งนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับว่ามันใหญ่ไปทำไรครับไปเดี๋ยวเราก็เข้ามาถึงครับบริเวณที่ผมแนมมาพูดแล้วครับสังเกตเบิ่งครับว่ามันมาลงนี่ครับนี่ครับตัวหน้าผมครับนี่ครับบริเวณนี้เลยครับนี่อุ้มตัวนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันใหญ่สำเร็จเดี๋ยวสุดผมก็มาแล้วครับนี่ครับด้านหลังเป๊ะด้านหลังจะไม่รู้ว่าเขาเอาไปหรือยังครับต้องเบิ่งมันครับอีกเทื่อนึงมันมีบ่แต่ว่าไม้ตายไม่ไหม้อยู่ครับอันนี้ก็สังเกตเบิ่งยันเขามาบักเอาแล้วนี่ครับนี่ครับไม้ไม่ไหม้อยู่โอ้เจอแล้วครับนี่ครับตีนน้ำเลยครับก็ห่างกันประมาณสมควรอยู่ครับนี่ครับนี่นะครับก็ล่างก็สมควรอยู่ครับเดี๋ยวใส่สุดครับใส่สุดเราจะเข้าเอานะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันครับไปนี่นะครับตื่นๆเลยครับผมไม่ไปเห็นเลยก็ชี้โยดแล้วล่ะครับนี่ไกลๆเลยเดี๋ยวใช้เครื่องแบบแล้วเอากันครับสุดออกมาแล้วข้างถนนเลยกินบ่ๆเลยครับคนเดียวมานี่จิบๆครับผม